ในยุคน้ำแข็งหรือยุคไพลสโตซีนที่มนุษย์กลุ่มแรกต้องเผชิญเมื่ออพยพข้ามจากบริเวณที่เป็นทวีปเอเชียในปัจจุบันไปยังอเมริกาเหนือราว 14,000 ถึง 25,000 ปีก่อนในขณะนั้นมีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ก่อนแล้วแต่ต่อมาสัตว์เหล่านี้เกือบทั้งหมดก็สูญพันธุ์ไปไม่ว่าจะด้วยสาเหตุจากการล่าของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์การติดเชื้อโรคระบาดจากมนุษย์และสุนัขที่มนุษย์เลี้ยงตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศอย่างกระทันหันเช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ทั้ง 8 ชนิดที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้ที่ครั้งหนึ่งพวกมันนั้นเคยเดินทางท่องไปทั่วทวีปอเมริกาเหนือก่อนจะสูญพันธุ์ไปในที่สุด1. หมีหน้าสั้นหมีหน้าสั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินเนื้อเป็นอาหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยท่องอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือโดยเมื่อโตเต็มวัยหากพวกมันยืนด้วย2ขาหลังจะสามารถยืดตัวได้มากกว่า4 เมตรความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดระหว่างหมีอเมริกาเหนือสมัยใหม่กับหมีหน้าสั้นขนาดยักษ์ก็คือหมีหน้าสั้นจะมีช่วงขาที่ยาวเพรียวและหุ่นที่ดูล่ำสันกว่าซึ่งสันนิษฐานว่าพวกมันออกล่าด้วยการวิ่งไล่กวดเหยื่อซึ่งผลจากการตรวจสอบซากโครงกระดูกนักบรรพชีวินวิทยาคำนวณว่าหมีหน้าสั้นสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึง40 ไมล์หรือราว64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้พวกมันเป็นหมีที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาอีกทั้งการมีโพรงจมูกขนาดใหญ่ทำให้มีแนวโน้มว่าพวกมันอาจใช้ประสาทรับกลิ่นอันทรงพลังเพื่อตรวจจับซากสัตว์ในบริเวณใกล้เคียงหมีหน้าสั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับหมีสายพันธุ์ใดๆที่มีชีวิตอยู่ในอเมริกาเหนือเลยญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของมันกลับเป็นหมีแว่นหรือหมีแอนดีนหมีที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ที่อยู่ห่างออกไป 2. เสือเขี้ยวดาบและเสือเขี้ยวดาบโงงเสือเขี้ยวดาบนับเป็นหนึ่งในสัตว์ที่โดดเด่นที่สุดในยุคน้ำแข็งของอเมริกาเหนือเนื่องจากโครงกระดูกที่ขุดพบจากแหล่งโบราณคดีต่างๆแสดงให้เห็นถึงอาวุธสำคัญของมันคือเขี้ยวส่วนบนที่มีความยาวเฉลี่ย7 นิ้วและขากรรไกรที่สามารถอ้าได้กว้างถึง130 องศาเสือเขี้ยวดาบไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเสือหรือสิงโตหรือแม้แต่แมวสมัยใหม่ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอีกทั้งร่างกายของพวกมันก็แตกต่างกันอย่างมากโดยเสือเขี้ยวดาบจะมีขนาดลำตัวที่สั้นกว่าสิงโตโตเต็มวัยประมาณ30 เซนติเมตรแต่หนักกว่าเกือบ2 เท่าหรือในบางตัวอาจจะมากกว่า272 กิโลกรัมนอกจากนี้ลักษณะช่วงขาที่ค่อนข้างสั้นและหางสั้นหมายความว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการซุ่มโจมตีไม่เหมาะสำหรับการวิ่งไล่ล่าระยะไกลเสือเขี้ยวดาบไม่ใช่เสือนักล่าเพียงตัวเดียวในยุคน้ำแข็งตอนปลายเพราะมันยังมีเพื่อนนักล่าอย่างเสือเขี้ยวดาบโงงที่มีส่วนสูงประมาณ 1.1 เมตรหนักราวๆ190 กิโลกรัมใกล้เคียงกับสิงโตตัวผู้ในปัจจุบันและมีเขี้ยวที่ยาว4 นิ้วสมกับชื่อซิมิต้าที่หมายถึงดาบโงงของชาวอาหรับเสือเขี้ยวดาบโงงที่เคยท่องไปทั่วอเมริกาเหนือนี้มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับสิงโตแอฟริกาสมัยใหม่นั่นคือขาหน้าที่ยาวสำหรับตะครุบเหยื่อตัวใหญ่เมื่อโตเต็มวัยพวกมันสามารถโค่นแมมมอสตัวเล็กและลากกลับไปที่ถ้ำได้อย่างง่ายดาย 3. หมาป่าโลกันชื่อที่ฟังดูโหดร้ายและน่ากลัวนี้ได้มาจากภาษาละตินที่มีความหมายว่าสุนัขที่แข็งแกร่งหรือหมาป่าที่น่ากลัวแม้พวกมันจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับหมาป่าสมัยใหม่และมีส่วนสูงกับความยาวพอๆกันแต่ผลจากการวิเคราะห์ DNA ชี้ให้เห็นว่าอันที่จริงแล้วหมาป่าโลกันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมกับหมาป่าสีเทาเลยแต่เป็นญาติห่างๆของสุนัขจิ้งจอกในปัจจุบันหลักฐานต่างๆจากจุดขุดค้นบ่งชี้ว่าหมาป่าโลกันเคยเดินทางไปทั่วทุกตารางนิ้วของทวีปอเมริกาเหนือตั้งแต่ตอนเหนือของแคนาดาไปจนถึงเม็กซิโกทั้งยังสามารถดำรงชีวิตและขยายเผ่าพันธุ์ได้ในทุกระบบนิเวศเท่าที่จะจินตนาการได้ไม่ว่าจะเป็นป่าไทก้าหรือป่าเขตหนาวที่ราบทุ่งหญ้าไปจนถึงพื้นที่ชุ่มน้ำเขตร้อนเช่นเดียวกับหมาป่าสีเทาหมาป่าโลกันจะออกล่าเป็นฝูงจำนวนตั้งแต่30 ตัวขึ้นไปเพื่อล่าเหยื่อขนาดใหญ่เช่นแมมมอสสล็อตยักษ์และม้ายุคน้ำแข็ง 4. ช้างแมมมอสและช้างมาสโตดอนแมมมอสขนยาวหนึ่งในสัตว์ขนาดใหญ่แห่งยุคน้ำแข็งอันโด่งดังที่สูญพันธุ์ไปแล้วพวกมันมีส่วนสูงถึงไหล่ประมาณ 3.6 เมตรและหนัก 6-8 ตันแหล่งอาหารของแมมมอสขนยาวคือหญ้าที่โตในทุ่งหญ้าสเต็ปทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ
โดยมันจะใช้งาโค้งขนาดมหึมาราว6เมตรขุดลงไปใต้หิมะเพื่อหาอาหารและป้องกันตัวจากสัตว์นักล่าการเดินทางมายังทวีปอเมริกาเหนือของช้างแมมมอธแบ่งออกเป็น2ระลอกแรกประมาณ 1.5 ล้านปีก่อนเมื่อแมมมอธสายพันธุ์ทางทิศใต้ได้ข้ามสะพานแบริ่งที่เชื่อมจากไซบีเรียในรัสเซียมายังอลาสก้าในอเมริกาเหนือแล้วแยกตัวออกเป็นแมมมอธ2สายพันธุ์ได้แก่แมมมอธโคลัมเบียนและแมมมอธเจฟเฟอร์โซเนียต่อมาเมื่อราว 500,000 ปีก่อนแมมมอธขนยาวก็เดินทางมาถึงทวีปอเมริกาเหนือซึ่งนับเป็นระลอกที่2จากนั้นพวกมันก็กระจายตัวไปทุกพื้นที่ของอเมริกาเหนือตั้งแต่แคนาดาไปจนถึงฮอนดูรัสภายหลังหลักฐานฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าสัตว์ขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือช่วงยุคน้ำแข็งตอนปลายนอกจากแมมมอธแล้วยังมีช้างสายพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปอีกอย่างน้อย4สายพันธุ์หนึ่งในนั้นคือช้างมาสโตดอนอเมริกันซึ่งเป็นสายพันธุ์ช้างที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเหนือสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของพวกมันเดินทางข้ามช่องแคบแบริ่งมาจากทวีปเอเชียประมาณ15ล้านปีก่อนและพัฒนามาเป็นมาสโตดอนอเมริกันเมื่อ 3.5 ล้านปีก่อนมาสโตดอนจะมีขนาดตัวที่สั้นกว่าและแข็งแรงกว่าแมมมอธรุ่นหลังโดยรูปทรงของฟันบ่งบอกว่ามาสโตดอนไม่ได้กินหญ้าเหมือนแมมมอธแต่พวกมันจะฉีกใบและกิ่งก้านของต้นไม้กินเป็นอาหารสันนิษฐานกันว่าแมมมอธและมาสโตดอนเกือบทั้งหมดถูกกวาดล้างไปในช่วงการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ 10,000 ปีก่อนต่อมานักวรรณคดีได้ขุดพบซากแมมมอธกลุ่มเดียวที่ยังคงมีชีวิตและเดินทางไปตามเกาะอาร์กติกเมื่อราว 4,500 ปีก่อนหมายความว่าช้างแมมมอธยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงช่วงที่ชาวอีโบราณเริ่มสร้างอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา 5. สล็อธยักษ์ในยุคปัจจุบันสล็อธเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลางแสนเชื่องช้าที่อาศัยอยู่บนต้นไม้แต่หากย้อนกลับไปในยุคน้ำแข็งของอเมริกาเหนือสล็อธเป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากสล็อธยักษ์แห่งยุคน้ำแข็งตอนปลายเป็นสัตว์กินพืชที่มีขนาดใหญ่เท่าหมีเมื่อยืนด้วยขาหลังจะสูงได้มากกว่า 3.6 เมตรและมีน้ำหนักถึง 1,360 กิโลกรัมโดยสิ่งที่สล็อธสมัยใหม่มีเหมือนสล็อธยักษ์ก็คือการเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้ากับกรงเล็บยาวสำหรับใช้ลอกใบไม้และขุดหารากไม้นักโบราณคดีระบุว่าเดิมทีพื้นแผ่นดินของอเมริกาเหนือและใต้แยกออกจากกันจนกระทั่งเมื่อประมาณ2ล้านปีก่อนเกิดการเชื่อมต่อกันบริเวณประเทศปานามาที่เรียกว่าคอคอดปานามาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่จึงอพยพจากเหนือลงใต้แต่สล็อธกลับสวนทางพวกมันกำเนิดในอเมริกาใต้แล้วอพยพขึ้นมาทางเหนือส่งผลให้ในบางช่วงเวลามีสล็อธยักษ์อาศัยอยู่ไกลออกไปทางเหนือจนถึงอลาสก้าหนึ่งในสายพันธุ์สล็อธยักษ์ที่รู้จักกันคือสล็อธยักษ์เจฟเฟอร์โซเนียตั้งชื่อตามโทมัสเจฟเฟอร์สันผู้ที่ในตอนแรกเชื่อว่าฟอสซิลสล็อธเป็นแมวขนาดมหึมาชนิดหนึ่งจึงเรียกมันว่าเมกาโลนิกส์ที่แปลว่ากรงเล็บขนาดยักษ์ภายหลังการวิเคราะห์ DNA บ่งชี้ว่าสล็อธยักษ์ในอเมริกาเหนือทั้งหมดสูญพันธุ์ไปหมดแล้วรวมถึงสล็อธยักษ์ฮาลานที่มีต้นกำเนิดในอเมริกาใต้ 6. อูฐคาเมลอปส์สัตว์ชนิดนี้เป็นอูฐสายพันธุ์แรกๆบนโลกที่วิวัฒนาการขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือประมาณ44ล้านปีก่อนจะอพยพไปทางทิศตะวันตกผ่านสะพานเบริงเมื่อราว7ล้านปีก่อนแล้ววิวัฒนาการเป็นสายพันธุ์อูฐหนอกเดียวและอูฐ2หนอกของแอฟริกาเหนือและเอเชียนอกจากนี้อูฐสายพันธุ์โบราณตัวอื่นๆในอเมริกาเหนือยังอพยพลงไปทางใต้ก่อนจะกลายเป็นบรรพบุรุษของลามะและอัลปาก้าแห่งอเมริกาใต้อูฐคาเมลอปส์ยังเป็นอูฐโบราณสายพันธุ์หนึ่งที่แพร่หลายมากที่สุดในยุคน้ำแข็งของอเมริกาเหนือมีขนยาว2นิ้วส่วนสูงถึงไหล่ราว2เมตรและหนักประมาณ816กิโลกรัมที่สำคัญคือพวกมันไม่มีหนอกด้วยเหตุนี้แม้คาเมลอปส์จะสามารถเดินทางระยะทางไกลๆได้ด้วยขาที่เพรียวยาวแต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าพวกมันสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลานานโดยปราศจากน้ำเหมือนอูฐในปัจจุบันหรือไม่ 7. บีเวอร์ยักษ์บีเวอร์ยักษ์แห่งยุคน้ำแข็งของอเมริกาเหนือเป็นสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาวัดความยาวลำตัวได้มากกว่า2เมตรและหนักมากกว่า113กิโลกรัมฟันหน้า2ซี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของบีเวอร์ก็มีขนาดใหญ่เท่ากับผลกล้วยแม้จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับบีเวอร์ในปัจจุบันทั้งฟันหน้าขนาดใหญ่และหางที่แบนแต่บีเวอร์ยักษ์กลับมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับคาปิบาร่าในอเมริกาใต้มากกว่า
ดังนั้นฟันหน้ากับฟันกรามของบีเวอร์ยักษ์ที่มีลักษณะโค้งมนและทื่อจึงขาดพลังและความแม่นยำไม่สามารถโค่นต้นไม้ใหญ่ได้อีกทั้งสมองของพวกมันก็ค่อนข้างราบเรียบเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเจ้าสัตว์ฟันแทะยักษ์ใหญ่นี้ไม่ฉลาดพอที่จะสร้างเขื่อนได้เหมือนกับบีเวอร์ในปัจจุบัน 8. ม้าลายอเมริกันบางครั้งพวกมันก็ถูกเรียกว่าม้าฮาร์เกอร์แมนถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ม้าโบราณที่เก่าแก่และแพร่หลายที่สุดในอเมริกาเหนือเมื่อประมาณ55ล้านปีก่อนและสูญพันธุ์ไปพร้อมกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในยุคน้ำแข็งอื่นๆเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนม้าฮาร์เกอร์แมนเป็นสมาชิกที่เก่าแก่ที่สุดในสกุลม้าซึ่งเป็นสกุลเดียวกับม้าในยุคปัจจุบันทุกชนิดทั้งที่เป็นม้าป่าและม้าเลี้ยงรูปลักษณ์และพันธุกรรมของม้าฮาร์เกอร์แมนหรือม้าลายอเมริกันจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับม้าลายสมัยใหม่มากที่สุดกล่าวคือสามารถวัดส่วนสูงถึงไหล่ได้ประมาณ 1.5 เมตรรูปร่างแข็งแรงกำยำและมีลายจางๆตามคอกับสีข้างย้อนกลับไปประมาณ 2-3 ล้านปีก่อนฝูงม้าอเมริกันเหล่านี้ได้เดินทางไปทางตะวันตกผ่านสะพานแบริ่งเข้าสู่เอเชียก่อนจะแพร่กระจายไปยังแอฟริกาม้าโบราณเหล่านี้จึงถือเป็นบรรพบุรุษอันห่างไกลของม้าเลี้ยงในบ้านที่ชาวสเปนนำกลับเข้ามาอีกครั้งในอเมริกาเหนือเมื่อ500 ปีก่อน